อันนี้มันอร่อยกว่าที่น้องมีอีกเนี่ยHi Krishna Mataji. Oh, Hare Krishna Maji. Please send me as the translator. I don't know why I was kicked out. Oh, okay. Hare Krishna Maharaj ji. Okay, Maji. All right, are we ready? Yes, Guru Maharaj, ready. Om Jnana-timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. We're reading mantra 17 of the Sri Ishopanishad. I will read the verse. Vayur anilam amritam atedam bashmantam shariram om krato smara kritam smara krato smara kritam smara. Translation. Let this temporary body be burned to ashes, and let the air of life be merged with the totality of air. Now, O my Lord, please remember all my sacrifices, and because you are the ultimate beneficiary, please remember all that I have done for you. คำแปลจากบทมนต์ที่ 17 ขอให้ร่างกายอันไม่ถาวรนี้ถูกเผาเป็นเท่าถ่านและให้ลมปราณแห่งชีวิตกลืนเข้าไปในอากาศทั้งหมดบัดนี้โอ้องค์พระควานได้โปรดทรงจำการบูชาของข้าทั้งหมดเนื่องจากทรงเป็นผู้ให้ประโยชน์สูงสุดได้โปรดทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำไปเพื่อพระองค์ So we're reading the purport. Prabhupada had quoted some verses from the Bhagavad Gita from the 9th chapter, verses 30 to 34. And now we're going to hear how Bhaktivinoda Thakur explains these verses. ในส่วนของคำอธิบายเราได้ฟังตรงที่ศิลปภาพทรงอ้างมาจากหนังสือพระกวดคีตาสโลกที่ 9.30 ถึง 9.34 ไปแล้วตอนนี้เราจะมาฟังในส่วนของศิลบักติวิโนทากูรด้วยว่าท่านอธิบายไว้ว่าอย่างไร So these verses in the Bhagavad Gita that describes about a devotee who has some bad habits, or he's a loose character, means not good behavior. ตรงนี้เนี่ยจะพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าสาวกเนี่ยเป็นมีบุคลิกภาพที่ไม่ค่อยดีมากนักแล้วสำหรับพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร So Bhaktivinoda Thakur explains that he said one should think of a devotee of Krishna to be on the right path, even though he may be of bad behavior.
เราบักติวิโนเนี่ยท่านได้อธิบายไว้ว่า เราควรยอมรับสาวกผู้อยู่บนหนทางแห่งนักบุญที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าสาวกผู้นี้อาจจะดูเหมือนว่ามีบุคลิกภาพที่หย่อนยาน He's on the right path because he's on the path which is followed by saintly persons. ที่บอกว่าเขาเนี่ยอยู่บนหนทางที่ถูกต้องเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนทางนี้เนี่ยเป็นหนทางที่นักบุญเนี่ยเดินอยู่ He may be of bad behavior, but we should understand he's on the right path. ถึงแม้ว่าเขาจะมีนิสัยหรือพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยแต่เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าเขาอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง And in course of time, that the bad habits and the bad behavior will be corrected. และเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นทำให้นิสัยที่ไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันลดเลือนหายไป So in the verse, in the Bhagavad Gita, the word for someone with bad behavior is described as sudurachar. แล้วก็ Sudurachar. ในภควตกิตาเนี่ยได้อธิบายไว้ว่าสำหรับบุคคลที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าสุดุรจาร So achar means behavior, and sudurachar means it's not good behavior. อาจารย์มีพฤติกรรมแล้วก็สุดุรจารแปลว่าพฤติกรรมที่ไม่ดี So conditioned souls, we're all conditioned souls. We have to act for two reasons. เราเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราความจริงเราที่ควรที่จะกระทำสิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรทำไปในเพื่อสองอย่าง We have to act for the maintenance of the body, and we have to act also for self-realization. เราควรที่จะกระทำไปเพื่อการดำรงรักษาร่างกายนี้ของเราแล้วก็อันดับที่สองก็คือเพื่อเจริญก้าวหน้าในความรู้แจ้งแห่งตน Right? Everyone has a material body. We have to maintain the body, so we have to do certain activities for the body. เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็มีร่างมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องทำในสิ่งที่เราจะใช้ไปเพื่อดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้ Just like we have to eat. We have to eat. Bhagavad Gita says, don't eat too much, don't eat too little, but you have to eat. เหมือนกับการกินเพราะเรามีร่างกายนี้เราจะต้องกินแต่ว่าเหมือนกับที่พระโคตตาบอกไว้ว่าเราไม่ควรที่จะกินมากเกินไปหรือว่ากินน้อยเกินไป And we have to sleep. Don't sleep too much, but we have to sleep. แล้วเราก็ต้องนอนแต่ว่าอย่านอนเยอะเกินไปแต่เราก็จะต้องนอนด้วย And so we do these things, that's for the maintenance of the body, eating and sleeping. เรากินเรานอนเหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้นะเราทำไปแต่ทำไปเพื่อดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้ But then if we want to be self-realized, there's certain activities we have to do. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาการรู้แจ้งแห่งตนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราควรที่จะกระทำ Just like we know as devotees, we have to chant the holy name, we have to chant the Maha Mantra every day. ในฐานะที่เราเป็นสาวกเราก็ย่อมรู้อยู่แล้วว่าเราควรที่จะสวดภาวนา Hare Krishna เนี่ยมหามนต์เนี่ยทุกวัน And we have to also read the scriptures. และเราก็ควรที่จะอ่านคัมภีร์พระเวทด้วย So then certain qualities are mentioned for the maintenance of the body. แล้วก็ได้บอกถึงคุณสมบัติที่จำเป็นเพื่อที่เราจะดำรงรักษาร่างกายนี้ Just to maintain the body, we have to have some position in society. เพื่อดำรงรักษาร่างกายเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งบางประการในโลกวัตถุ And then certain activities we have to do for our mind, to keep our mind fresh, to develop our mind. แล้วก็ต้องทำกิจกรรมบางอย่างที่มันช่วยให้จิตใจของเราเนี่ย
จิตใจของเราแข็งแรงเลยคิดดีหรือว่าโปร่งใส Then there's cleanliness also, which is important for the body. และความสะอาดก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่มีความสำคัญมากสำหรับร่างกาย We have to bathe regularly, have to wash the clothes and change the clothes. เราจะต้องอาบน้ำเป็นประจำสม่ำเสมอเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นประจำสม่ำเสมอ And then also we should practice some austerity it's also good for the body. และเราก็ควรที่จะปฏิบัติความสมถะด้วย ซึ่งมันดีสำหรับร่างกาย We have to control the mind and senses. That's austerity. เราจะต้องควบคุมจิตใจและก็ปัญญาของเรา อันนั้นเนี่ยเป็นความสมถะ And then there's also nourishment. We need some things to nourish us. There has to be some satisfaction, some pleasure coming in life to nourish us. แล้วเราก็ต้องมีการบำรุงตัวเราเองด้วย การบำรุงในที่นี้ก็หมายถึงสิ่งที่ทำให้เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขมีความพึงพอใจ And there will always be the struggle for existence. That will always go on. To maintain the body is always a struggle. และเพื่อดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้เนี่ยมันก็จะมีปัญหามาอยู่แล้วให้เราเผชิญหน้าให้เราต่อสู้ให้เราฝ่าฟันไปให้ได้ We struggle to go to school and to have education. ความยากลำบากที่เราจะต้องเผชิญก็คือการตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือการตั้งแต่เราต้องไปโรงเรียน Then you have to struggle to find a job, to work, to make a living. ตั้งใจเรียนให้จบหลังจากเรียนจบก็ต้องเครียดต่อไปในการที่จะหางานเพื่อจะได้เงินเดือนเพื่อที่จะใช้จ่าย Then we struggle just to keep healthy because as we get old, the body deteriorates. แล้วเราก็ต้องเครียดในการดำรงรักษาร่างกายนี้ของเราพอร่างกายจะเริ่มแก่ตัวลงก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมา Okay, so then and for self-realization, then different things are required. และเพื่อการรู้แจ้งแห่งตนเนี่ยมันก็จะมีสิ่งอำนวยให้อยู่ Just like duties of a devotee. Devotees have certain duties to do. ก็มีสิ่งที่ข้อควรปฏิบัติอยู่อย่างเช่นสาวกเนี่ยก็จะมีหน้าที่บางประการที่ควรที่จะกระทำ Things like waking up early in the morning and chanting Hare Krishna and doing Mangal Aarti. เหมือนกับการตื่นนอนตอนเช้าสวดภาวนาหริกฤษณมหามวลการทำมังกรอารตี And so these are different things for our self-realization. กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยหมายไว้ให้สำหรับผู้ที่มีความสนใจในการพัฒนาแนวความคิดแห่งการรู้แจ้งแห่งตน So you have duties for the body and duties for self-realization. So these two things have to go on together. เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เนี่ยจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปหนึ่งก็คือการดูแลรักษาร่างกายของเราและการจะดำรงชีวิตอยู่สองก็คือกิจกรรมที่ทำไปเพื่อพัฒนาการรู้แจ้งแห่งตนหรือชีวิตทิพย์ของเรานั่นเอง So because we are conditioned souls, we can't just neglect the body. We have to do things for the maintenance of the body. เนื่องจากเรายังเป็นดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างวัตถุนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่ดูแลร่างกายนี้ของเราด้วย If we were liberated souls, then we wouldn't care about the body at all. ถ้าเกิดเราเป็นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยเราก็จะไม่มีความสนใจกับร่างกายนี้ของเราเลย But we're not liberated souls, so we do care about the body. แต่ว่าเราเนี่ยล้วนแล้วก็ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงให้ความสนใจกับร่างกายนี้ Okay, and then, but as we become more advanced, then we care less about the body. แต่เมื่อเราพัฒนามากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีความสนใจกับร่างกายนี้น้อยลง The more we do devotional service, the less we care about the body. ถ้าเรายิ่งปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความสนใจกับร่างกายที่เป็นวัตถุนี้ของเรามันจะลดน้อยลง And until we got
we go on increasing the devotional service. We increase our devotional service more and more. As we go on practicing, we want to do devotional service more and more, and we give up the material attachment. แล้วเมื่อเราพัฒนาปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งแห่งตนแล้วถ้าเกิดว่าเรามีการพัฒนาในส่วนนั้นมากๆแล้วเนี่ยความสนใจในการที่จะดูแลชีวิตวัตถุหรือว่าร่างกายที่เป็นวัตถุเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงความสนใจตรงนั้นมันจะลดน้อยลง But until we get to a very high stage, there will always be a chance that we may come back to material life again and take up material life. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติไปแต่ว่าไม่ได้พัฒนามากเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตแบบคนวัตถุอยู่มาก But we should understand that material life which we may take up, it won't last for very long. We can't do it for very long. เราจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่าชีวิตวัตถุที่เราจะรับมานี้เนี่ยมันจะไม่ได้คงอยู่เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน And our attachment to the material life will finish very soon. และความยึดติดที่เรามีกับชีวิตวัตถุเนี่ยมันก็จะจบลงเร็วมาก So this is what happens when you follow the path of devotional service. อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้หนทางนี้ If we're actually doing devotional service properly, then even though there may be some bad behavior or some deviation from the spiritual life, then it won't disturb us, it won't affect us. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติบนวิธีทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยในระหว่างทางที่เราปฏิบัติเนี่ยเราอาจจะมีนิสัยไม่ดีของเราที่มันยังตกค้างอยู่หรือว่ามีอุปสรรคกีดขวางเข้ามาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติอย่างถูกต้องเนี่ยอุปสรรคเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นตัวที่ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในการรู้แจ้งแห่งตนของเรา And we'll go on until we become fully self-realized. แล้วเราก็จะปฏิบัติอย่างนั้นด้วยความมุ่งมั่นไปเรื่อยๆจนในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นดวงวิญญาณผู้รู้แจ้ง So then Prabhupada explains that by people who do devotional service they get certain facilities by the grace of Krishna. แต่ศิลปภาพก็ทรงอธิบายบอกว่าสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์ผลประโยชน์บางชนิดโดยที่กฤษณะเนี่ยจะทรงประทานให้ But the impersonalists who are not doing devotional service and who are just attached to the Brahmajyoti, they won't get the same benefit as devotees. แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แต่ว่าเป็นพวกที่มีความยึดติดอยู่กับบรมโจตีของพระองค์เนี่ยสำหรับพวกนั้นเนี่ยจะไม่ได้รับประโยชน์เหมือนกับสาวกได้ So they may go to the Brahmajyoti, but they cannot go through the Brahmajyoti. พวกเขาเนี่ยอาจจะไปถึงบรมโจตีได้แต่ว่าเขาจะไม่สามารถทะลุผ่านบรมโจตีขึ้นไปได้ They cannot go beyond the Brahmajyoti because they don't believe in the personality of Godhead. เขาจะไม่สามารถไปเหนือกว่าบรมโจตีได้แล้วเพราะว่าเขาไม่เชื่อในบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า Their business is just to juggle words and to speculate. สิ่งที่พวกเขาเนี่ยจะทำเนี่ยงานของเขาส่วนใหญ่ก็คือการที่แบบว่าการใช้ภาษาแบบเล่นคำแล้วก็การจินตนาการของจิตใจเขาแค่นั้น
So these people, they're very good in juggling words, they're very good in speculating, but they don't get any result from these things. เพราะฉะนั้นพวกบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่เชื่อในรูปลักษณ์และสิ่งที่เขาจะมีความชำนาญก็คือเขาจะมีการเล่นคำมีคำเอาคำพูดนั้นมาคิดว่ามันแปลว่าแบบนี้แปลว่าแบบนั้น And that is described in the Bhagavad Gita. และอันนี้เนี่ยก็ได้ยืนยันไว้ในหนังสือภควคีตา That the impersonalists, they make advancement with great difficulty, and ultimately they don't get any real benefit. บอกว่าบุคคลที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยเขาจะพัฒนาเนี่ยได้ยากมากแล้วก็เวลาเขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับประโยชน์ที่แท้จริงเลย But the devotee, they're in touch with the personal feature of the absolute truth. แต่ว่าสำหรับสาวกแล้วเนี่ยสาวกจะมีความสัมพันธ์กับสัจธรรมสูงสุดที่มีรูปลักษณ์ So they get all the benefit by practicing devotional service. เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So then Prabhupada lists the 9 types of devotional service. และศิลปะพันธ์ก็ทรงอธิบายถึง9ประการ9กิจกรรมพื้นฐานเกี่ยวกับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ First of all, hearing about the Lord and glorifying the Lord and then remembering the Lord. อันดับแรกก็คือการสดับฟังเกี่ยวกับองค์พระขวานอันดับที่2คือการสรรเสริญพระองค์อันดับที่3คือการระลึกถึงพระองค์ And then serving the lotus feet of the Lord and worshiping the Lord and offering prayers to the Lord. อันดับที่4ก็คือการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ระดับที่5การบูชาพระองค์ระดับที่6การถวายบทมนต์แด่พระองค์ And serving the Lord, enjoying friendly association with the Lord, and surrendering everything unto the Lord. ระดับที่7ก็คือการเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ระดับที่8คือการมีความสุขกับพระองค์ในฉันเพื่อนและในระดับที่9ก็คือศิลลาภทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ So 9 different kinds of devotional service, and one may do one, or one may do. We can decide how if you want to do. Some people may do all 9, and other people may simply do one. แล้วหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้9ประการนี้เนี่ยก็สาวกก็เลือกปฏิบัติได้บางคนเนี่ยก็จะทำหมดเลยทั้ง9ข้อบางคนจะทำแค่1ข้อแบบมากๆบางคนทำ2ข้อ3ข้อแล้วแต่ So by doing devotional service, then they'll be constantly in touch with the Supreme Lord. จากการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แต่ต่อพระองค์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์มีความเชื่อมสัมพันธ์กับพระองค์อยู่เสมอ So in this way, it's very easy for the devotee to remember the Lord. ในลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยสาวกให้ระลึกถึงพระองค์เนี่ยได้ง่ายขึ้น And if we adopt even one of these 9 principles, then you can get perfection. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำเอาข้อใดข้อหนึ่งจาก9ข้อนี้มาปฏิบัติอย่างจริงจังแค่เพียงข้อเดียวเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์สูงสุดได้ Just like if you just want to hear about the Lord. So Maharaj Parikshit, he just heard Srimad Bhagavatam, and in this way he got perfection. แล้วก็มีตัวอย่างสาวกที่ได้รับความสมบูรณ์จากการปฏิบัติแค่อย่างเดียวตัวอย่างเช่นในการสดับฟังเนี่ยอันแรกปฏิบัติโดยปริชิตมหาราชซึ่งท่านเนี่ยทรงฟังสรีมบากตามแค่อย่างเดียวและสุดท้ายก็บรรลุถึงเป้าหมายที่ตนปรารถนา And number 2, just simply by glorifying the Lord, Sukadeva Goswami, when he was speaking Srimad Bhagavatam, he got perfection by speaking and glorifying the Lord.
ประการที่สองก็คือการสรรเสริญองค์พระควานั่นเองและสาวกที่เป็นตัวอย่างนะที่นี้ก็คือสุขเดวโกสวามีจากการที่ท่านเนี่ยได้พูดสิมาบอกว่าตามเนี่ยทำให้ท่านบรรลุถึงความสมบูรณ์ Then by praying, the example of somebody who achieved perfection by praying, that is akrura. แล้วก็สาวกที่ได้รับความสมบูรณ์โดยการสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์ภาวนานั่นก็คืออัครูระ Akrura was the person who brought Lord Krishna and Balaram from Vrindavan to Mathura. อัครูระเนี่ยเป็นคนที่พากฤษณะและบาลารามจากบรินดาวันไปมัทุรา Akrura was an uncle to Krishna and Balaram, but he was also a great devotee of Krishna and Balaram. อัครูระเนี่ยเป็นญาติของกฤษณะบาลารามด้วยมีศักดิ์เป็นคุณลุงแต่ว่าก็เป็นสาวกของกฤษณะด้วยเช่นกัน So when he came to Vrindavan and got Krishna, he offered beautiful prayers to Krishna. แต่ตอนที่มาที่บรินดาวันเนี่ยแล้วก็ได้ถวายบทมนต์ที่ดีกับกฤษณะอันสวยงามกับกฤษณะ And just by offering prayers, he got perfection. และแค่จากการที่เขาเนี่ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยบรรลุถึงความสมบูรณ์สูงสุด And then number 4, by remembering the Lord, Prahlad Maharaj got the perfection. และอันดับที่สี่ก็คือการระลึกถึงพระองค์สาวกตัวอย่างนะที่นี้ก็คือประหลาดมหาราช So this is very nice to be able to remember Krishna. If you hear and chant properly, then remembrance should come. เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเกิดว่าเราสามารถระลึกถึงกฤษณะได้แบบนี้ จากการที่เราฟังและเราสรรเสริญกฤษณะเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถระลึกถึงพระองค์ตามมา So Prahlad Maharaj was in many dangerous situations, but he never forgot Krishna. He always remembered the Lord. And he didn't pray to the Lord for anything, but he just remembered the Lord and thought of the Lord. And by that, he was safe. ประหลาดมหาราชเนี่ยมีสถานการณ์ที่อันตรายมากมายหลายประการ แต่ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยคือแค่ระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าอย่างเดียว Prahlad Maharaj never prayed to Krishna, oh, save me, save me. He just simply accepted whatever situation he was in. ประหลาดมหาราชไม่เคยที่จะฟ้องร้องอะไรว่าทำไมเกิดอย่างนี้ขึ้นกับชีวิตฉันไม่เคยฟ้องร้องอะไรแต่แค่ยอมรับไปอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส And then after praying, or Prahlad Maharaj remembering, number 5, by worshipping the Lord, Prithu Maharaj got perfection. แล้วข้อ5ก็คือการบูชาพระองค์เนี่ยสาวกที่ได้รับความหลุดพ้นนะที่นี้ก็คือปริตุมหาราช Prithu Maharaj performed great sacrifices, and this way he got perfection. ปริตุมหาราชเนี่ยได้ปฏิบัติพิธีบูชาที่ยิ่งใหญ่มากแล้วทำให้ท่านเนี่ยบรรลุถึงความสมบูรณ์ And number 6, by serving the lotus feet of the Lord, the goddess of fortune Lakshmi attained perfection. ข้อ6ก็คือจากการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวขององค์พระขวานเทพธิดาแห่งโชคลาภพระนางลักษมีบรรลุถึงความสมบูรณ์ So Lakshmi, the goddess of fortune, she is able to serve the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead. เทพธิดาแห่งโชคลาภหรือพระแม่ลักษมีเนี่ยก็ได้มีโอกาสในการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า So how do we get the mercy like Lakshmi? How can we, but we're not so able to be like Lakshmi to serve the lotus feet. How can we get the mercy? แล้วเราจะได้รับพระเมตตาเหมือนพระแม่ลักษมีได้ไง
เราจะได้มีโอกาสรับใช้พระบาทของคริสต์ได้ยังไง So one thing we can do, we can visit the holy places. And it said just by going around the holy places and visiting the different places of the Lord's pastimes, we can get the benefit of serving the Lord's lotus feet. ได้บอกไว้ว่าจากการที่เราเนี่ยไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็การถวายความเคารพการแบบว่าบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์กับเท่ากับการที่เราบูชาพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ And if you serve the devotees, the pure devotees, the great acharyas, then that is the same as serving the lotus feet of the Lord. และการรับใช้สาวกผู้ยิ่งใหญ่แบบอาจารยะแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์อันเดียวกันกับการที่เราเหมือนกับที่เราเนี่ยปฏิบัติการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของพระผู้เป็นเจ้า Just like we call Prabhupada, we give Prabhupada's name mean one who is at the feet of the Supreme Master. And the Supreme Prabhu is Krishna. So Prabhupada means one who is at the feet of Krishna. เพราะฉะนั้นเหมือนกับศิลปะว่าเนี่ยที่เราจะเรียกว่าพระบูปาดาซึ่งพระบูเนี่ยหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ปาดาเนี่ยหมายถึงพระบาทรูปดอกบัวก็หมายถึงบุคคลผู้ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ที่พระบาทรูปดอกบัวของพระผู้เป็นเจ้านั่นเองเราก็จะเรียกว่าพระบูปาดา And we can also serve Tulsi Maharani. Tulsi Maharani also serves at the lotus feet of Krishna. และอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถกระทำได้ก็คือการบูชาต้นตุลสีนั่นเองหรือว่าต้นกระเพราจะเท่าอันนี้กิจกรรมนี้เนี่ยจะเท่ากับเป็นกิจกรรมที่เราบูชาพระบาทรูปดอกบัวของพระวิษณุหรือ Krishna. Tulsi is allowed to decorate the lotus feet of Krishna. เพราะใบตุลสีเนี่ยแนะนำให้สามารถนำไปใช้ในการตกแต่งพระบาทรูปดอกบัวของ Krishna ได้ But we don't put Tulsi on the lotus feet of any other person, only on the lotus feet of the Supreme Lord. เราจะไม่ถวายตุลสีเนี่ยหรือว่าใบกะเพราเนี่ยให้กับองค์ใดเลยองค์อื่นใดนอกจากถวายให้ Krishna พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ So we have to be very careful about that. It's an offense if you put Tulsi on somebody else's feet. You must only put Tulsi on the feet of the Lord, not on just any person. ตรงนี้อาจจะเป็นอาบัติได้ถ้าเราจะเอาตุลสีไปไว้ที่อื่นหรือถวายให้ให้ท่านอื่นตุลสีเนี่ยเอาไว้ถวายให้กับพระเจ้าสูงสุดเท่านั้น And then that's number 5 was Prithu Maharaj. Number 6, serving the lotus feet. Number 7, by rendering personal service to the Lord, like Hanuman, we can get perfection. แล้วข้อ7นะคะก็คือการถวายการรับใช้ส่วนตัวต่อพระองค์ตัวอย่างเช่นหนุมานนั่นเอง So Hanuman was a great devotee of Lord Rama, and he was always serving. He's always kneeling at the lotus feet of Lord Rama, waiting to serve. หนุมานเนี่ยเป็นสาวกของพระรามแล้วก็จะคอยอยู่เคียงข้างอยู่ตรงพระบาทของพระองค์อยู่เสมอพร้อมเสมอในการที่จะรับใช้พระองค์ So Hanuman will never give up the service of Lord Rama. He always wants to be servant of Lord Rama. หนุมานเนี่ยจะไม่ยกเลิกการรับใช้พระรามเลยคือจะอยากรับใช้พระรามเสมอ And even though he knows Radha and Krishna is the supreme form of the Lord, still he wants to just serve Sita and Ram. ถึงแม้ว่าหนุมานจะทราบว่ารูปลักษณ์องค์เดิมแท้ขององค์พระกวานเนี่ยก็คือเป็นราดากับกฤษณาแต่หนุมานเนี่ยก็มีความชื่นชอบแล้วก็จะบูชาแค่พระรามกับนางสีตา And then number 8 is about Arjuna. Arjuna got perfection by being the friend of the Supreme Lord. แล้วข้อ8ก็คือจะการรับใช้แบบเป็นเพื่อนสหายนั่นก็คือได้แก่องค์อร์จุนะ
We know that Arjuna was described in Bhagavad Gita. Krishna said why he picked Arjuna. He said, Bhaktosi me sakacheti rahasyam hi etad uttamam. Because you're my devotee as well as my friend. Therefore, you can understand, you can enter into an understanding. So Arjuna and Krishna were friends. And Krishna spoke the Bhagavad Gita to Arjuna because of his being his friend and also devotee. และในพระกวดกีตาเนี่ยก็จะมีการถามว่าทำไมกฤษณะเนี่ยถึงเลือกอร์จุนะกฤษณะก็จะทรงตอบว่าก็เพราะว่าอร์จุนะเธอเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนและสหายเป็นสาวกของข้าด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นสาเหตุที่ข้าเนี่ยเลือกเจ้า And then finally, by surrendering everything to the Lord, then Bali Maharaj attained perfection. แล้วข้อ9ก็คือจากการสิโรราบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับองค์พระกวาเนี่ยก็ตัวอย่างก็คือของบาลีมหาราช So these last two items, to become the friend of the Lord and to surrender everything, these are the highest level of devotional service. This is the most difficult. เพราะฉะนั้นระดับที่8กับระดับที่9เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นระดับสูงสุดของการไว้ต้นเสียสละรับใช้พอเราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์แบบเป็นเพื่อนหรือว่าสิโรราบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระองค์เนี่ยมันเป็นระดับสูงมาก Yeah, becoming the friend, it's not such an easy thing to become the friend of Krishna. You actually have to be on the platform of Bhava Bhakti. You actually have to have that, develop that special attraction for the Lord, to think of him as a friend. กว่าเราจะมาอยู่ในระดับที่เราจะมีความสัมพันธ์กับกฤษณะฉันเพื่อนสหายเนี่ยเราต้องมาถึงในระดับบาบาบักติซะก่อนซึ่งระดับนี้เนี่ยมันเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงนะ We know the cowherd boys, they were all friends with Lord Krishna, but they got that position only after performing pious activities over many, many lifetimes. เราเห็นว่ากฤษณะเนี่ยก็มีเพื่อนเลี้ยงวัวเนี่ยหลายคนด้วยกันแต่ว่าทุกคนเนี่ยกว่าจะได้เป็นเพื่อนของกฤษณะในระดับนั้นเนี่ยในชาติที่แล้วเนี่ยเขาต้องปฏิบัติความสมถะมากมายหลายประการมากมายจนเขาได้มีโอกาสตรงนั้น Because becoming the friend is you become very intimately. What do you want? Huh? Yeah, but I'm giving class, Prabhu. What's up, Prabhu? When's she coming? No flight, yeah. Next year, she every day. She yes, blessings for my Thank you. Yeah, okay. Hare Krishna. No, it's okay. Yes, Hare Krishna. Oh,
Where are we? Okay, I was saying very difficult to become the friend of Krishna. เพราะฉะนั้นเป็นระดับที่สูงมากกว่าจะมาเป็นเพื่อนกับกฤษณาได้ Because we have to become very deeply attached to Krishna. เพราะจะต้องมีความยึดติดกับกฤษณาแบบลึกซึ้งมาก And then to give up everything, that is really difficult. ๆแล้วก็ต้องเสียสละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งอันนั้นเนี่ยยากมาก Really difficult to give up everything. Just imagine Bali Maharaj was the king of heaven. Lord Vamanadev came and took everything away. ๆลองคิดดูบาลีมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์ของโลกสวรรค์ด้วยไม่ใช่แค่โลกมนุษย์แต่ว่าวามานเดชมาปุ๊บเนี่ยคือเขาก็สิโลลามให้ทุกสิ่งทุกอย่าง So these last two, we are encouraged to put our emphasis into hearing and chanting. Hearing the first two, they're the most important. แต่เราจะให้ความสำคัญและเราจะเน้นกับสองข้อแรกก็คือการฟังแล้วก็การสรรเสริญพระองค์การสวดเกี่ยวกับพระองค์เราจะเน้นสองอันแรก All right. So Prabhupada explains that this mantra, and actually all of the mantras of the Vedic hymns, are summarized in the book called the Vedanta Sutra. เสวาอธิบายบอกว่ามันตราบทนี้แล้วก็มันตราทั้งหมดจากพระเวทเนี่ยอันนี้เนี่ยได้สรุปไว้ใน Vedanta Sutra And then it's also nicely explained for us in the Srimad Bhagavatam. แล้วก็ได้อธิบายให้เราเข้าใจได้อย่างเหมาะสมในหนังสือที่ชื่อว่า Srimad Bhagavatam Srimad Bhagavatam is actually the fruit of the Vedas. Srimad Bhagavatam เนี่ยเป็นผลไม้ที่สุกของปรัชญาพระเวท And in the Srimad Bhagavatam, this mantra is explained in the questions and answers between Maharaj Parikshit and Sukadeva Goswami. และในบทมนต์นี้เนี่ยได้ใช้ในการตอบคำถามระหว่างมหาราชปริชิตกับสุขเดวโกสวามี And it was explained at the very beginning of the meeting. อันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในตอนต้นตอนที่ได้พบกันตอนเริ่มแรก So hearing and chanting is the basic principle for a devotee. That's what's most important for the devotee. เพราะฉะนั้นสำหรับสาวกแล้วเนี่ยการสดับฟังกับการสวดภาวนาเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญหลัก So the whole Srimad Bhagavatam was heard by Maharaj Parikshit, and it was all spoken by Sukadeva Goswami. หนังสือซิมาบอกว่าตามเนี่ยเป็นหนังสือที่ฟังโดยมหาราชปริชิตแล้วก็ตรัสโดยสุขเดวโกสวามี Maharaj Parikshit asked the questions, and Sukadeva Goswami was the teacher, and he answered all the questions. มหาราชปริชิตเนี่ยเป็นนักเรียนแล้วก็ถามคำถามเป็นลูกศิษย์แล้วก็สุขเดวโกสวามีเนี่ยเป็นพระอาจารย์คอยชี้นำทางให้คอยสอนให้ So Sukadeva was greater than any yogi or any other teacher of that time. สุขเดวโกสวามีเนี่ยเป็นอาจารย์ผู้อาวุโสที่มีคุณสมบัติเหนือกว่าพวกโยคีหรือว่านักปราชญ์คนอื่นๆ So the main question which Maharaj Parikshit asked was, what is the duty of a man who is about to die? คำถามสำคัญที่มหาราชปริชิตทรงถามเนี่ยคือถามว่าอะไรคือหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะในขณะที่กำลังจะตาย And what is the duty of every person? Because we're all about to die. และอะไรคือหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
มนุษย์ทุกคนก็คือใกล้จะตายกันหมด We don't know when we'll have to die, but we know sometime we're going to die. เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แต่แค่เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ So the answer was given that anybody who wants to be free from all anxieties, then they have to hear and chant and remember the Supreme Lord. คำตอบก็ได้ตอบไว้ว่า ทุกคนที่มีความปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากความคิดที่วิตกกังวลทั้งหมดเนี่ยเขาผู้นั้นก็ควรที่จะสดับฟังสรรเสริญและระลึกถึงองค์พระขวานเสมอ The Supreme Lord is the director of everything. พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นผู้กำกับสูงสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง And he puts out, he can help us to overcome all the difficulties, all the problems. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นผู้ที่ช่วยขจัดความยากลำบากทั้งหมดให้เราสามารถผ่านมันไปได้ And the Supreme Lord is also the super soul in the hearts of all living entities. แล้วพระผู้เป็นเจ้านะพระองค์ก็ทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่อาศัยอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต So we see that conditioned souls, ordinary people, that they spend the night sleeping, and during the daytime they want to go and make money. เราสามารถเห็นได้สังคมทั่วไปของมนุษย์เนี่ยที่เขาเรียกกันว่าสังคมมนุษย์เนี่ยคือเขาจะนอนตื่นสายแล้วเขาจะไปทำงานตอนกลางคืนเพื่อหาเงิน And when they try to make money, they want to make as much money as they can. แล้วเขาก็จะพยายามหาเงินมากที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้มาก And when they're not earning money, they're spending the money. They go shopping. แล้วเมื่อใดที่เขาหยุดหรือว่าเขาไม่ได้ไปหาเงินเนี่ยเขาก็จะทำกิจกรรมเสียเงินโดยการไปซื้อของ So you can see the whole day earning money or spending money. เราสามารถเห็นได้กิจกรรมที่เขาจะทำก็มีสองอย่างหนึ่งก็คือหาเงินสองก็คือใช้เงิน So people have hardly any time to talk about the Supreme Lord. ผู้คนจึงมีเวลาน้อยมากที่จะพูดเกี่ยวกับองค์พระขวาน And they never ask any questions about him. แล้วเขาก็ไม่เคยถามคำถามอะไรเกี่ยวกับตรงนั้นเลย And they just try to forget that there's a God in the world. แล้วก็พยายามลืมไปว่ามีพระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือโลก Sometimes they will say, oh, we're all God. บางครั้งเนี่ยก็จะกล่าวว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นพระเจ้า So that, in other words, if they say everybody's God, then that's like God is an impersonal. He's not a person anymore. He's just some energy. แต่การบอกเช่นนั้นเนี่ยนั่นก็หมายถึงการไม่เชื่อในรูปลักษณ์นั่นเอง But that's not the answer. It's not true that we're not all God. And we never become God. God is always God, and we're always his servants. แต่นั้นน่ะมันไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงเพราะพระเจ้าก็คือเป็นพระเจ้าเราทุกคนคือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ So in the Vedic scriptures, we have many different books like the Upanishads and the Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. So in all of these books, it says that the Lord is a person. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีหนังสือที่เราเรียกว่าเป็นวรรณกรรมพระเวทเนี่ยในรูปของอุปนิชัดในรูปของพระกัตถิตา Srimad Bhagavatam เนี่ยในทุกที่เนี่ยได้ประกาศไว้หรือได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าองค์พระขวานเนี่ยทรงมีบุคลิกภาพหรือทรงมีรูปลักษณ์ And that one Supreme Lord, he is supreme over all the other living entities. แล้วพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ที่อยู่สูงสุดเหนือทุกมวลชีวิต And as he is very, very glorious, all of his activities are also very glorious. และพระองค์เนี่ยก็ควรค่าแก่การสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งและทุกกิจกรรมของพระองค์เนี่ย
ก็ควรค่าแก่การสรรเสริญเช่นกัน So we should not waste our time to hear and talk about ordinary conditioned souls. เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรที่จะใช้เวลาของเราเนี่ยสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์โดยการพูดถึงคนธรรมดาทั่วไป Just like somebody may be a big politician and we may want to glorify him, we talk about some big politician, or we talk about some successful businessman, and we want to glorify them. We shouldn't waste our time to glorify these people. บางครั้งเนี่ยอาจจะมีนักธุรกิจใหญ่โตหรือว่านักการเมืองคนใหญ่คนโตที่อาจจะทำให้เราอยากจะพูดเกี่ยวกับเขาพูดสรรเสริญเกี่ยวกับเขาแต่ความจริงกิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงมันไม่ได้ช่วยอะไรเราให้มันดีขึ้น So the Sri Ishopanishad tells us that we should spend our time to glorify the Supreme Lord and not waste our time in mundane material activities. ชบานิชันเนี่ยจะบอกเราว่าเราเนี่ยควรที่จะใช้เวลาของเราไปในการสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าอันนั้นเนี่ยเป็นการใช้เวลาไปอย่างดีแล้วก็อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด If we don't practice remembering Krishna throughout our life, then it will be very difficult to remember him at the time of death. ถ้าเราไม่พยายามฝึกตนเองให้ระลึกถึงคริชนาในทุกกิจวัตรประจำวันของเราตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการยากมากสำหรับเราที่เราจะระลึกถึงพระองค์ได้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเรา When the body starts to break down, how will we be able to pray to the Supreme Lord? เมื่อร่างกายเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่เจ็บปวดทรมานเนี่ยมันอาจจะเป็นการยากสำหรับเราที่เราจะระลึกถึงพระองค์หรือว่าปรารถนาถึงคิดถึงพระเจ้าได้ในช่วงนั้น So we have to perform sacrifice for the pleasure of the Lord. เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นมากที่เราจะต้องปฏิบัติความสมถะหรือเพื่อพระองค์ในตอนนี้ Sacrifice means that we give up the interest or we give up the demand of senses. การเสียสละเพื่อพระองค์นั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการตอนนี้คือกับการที่เราเนี่ยไม่ให้ความสนใจกับการสนองประสาทสัมผัสทางวัตถุ So during our life, we should use our senses for the service of the Lord. แต่ตอนที่เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงดีอยู่นี้เนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ประสาทสัมผัสแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยไปในการรับใช้พระผู้เป็นเจ้า And then at the time of death, we'll get the results of that practice. แล้วถ้าเกิดเรากระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้รับผลของการกระทำนี้ในตอนตายของเราตอนเราทิ้งร่าง All right, so this is the end of the 17th mantra. And next time we'll go on to mantra 18, which is the last mantra in the book. วันนี้ก็จะจบคำบรรยายของมันตราที่17ไว้เพียงเท่านี้แล้วก็คลาสหน้าเนี่ยก็จะอ่านต่อในมันตราที่18ซึ่งจะเป็นมันตราสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ And then after we finish mantra 18, then we can go on to nectar of devotion. หลังจากที่เราจบมันตราที่18แล้วเนี่ยเราก็จะอ่านนำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อ All right, so are there any questions? มีคำถามไหมคะใช้ยามาตาจีเชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances. Glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I need you to explain more about Bhava Bhakti and Raganuga Bhakti, Guru Maharaj. Well, first you have to do sadhana bhakti. Before you can do Raganuga Bhakti and Bhava Bhakti, first you have to do sadhana bhakti. โอเคคำถามนะคะถามว่าอยากจะให้กุรุมาราชเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับ
บาวาบักติแล้วก็รากานุกบักตินะคะแสดงกุรุมาราบอกว่าอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเราควรที่จะปฏิบัติสาธนาบักติก่อน You're not even doing sadhana bhakti yet. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเนี่ยยังไม่ถึงระดับสาธนาบักติแบบดีๆเลย And you want to know about Bhava Bhakti and Raganuga Bhakti? ถ้าเราจะมาพูดถึงบาวาบักติหรือว่ารากานุกบักติเนี่ยมันแบบสูงมาก So these are very advanced levels of devotional service. อันนี้เนี่ยเป็นระดับที่พัฒนามากๆในของกฤษณจิตสำนึก In order to do Raganuga Bhakti, you have to have gone through Anartha Nivritti. You have to come to the stage of Nishta and Ruchi. You have to be very fixed and steady in Krishna consciousness. กว่าจะเรามาถึงรากานุกบักติเนี่ยคือเราจะต้องผ่านในระดับของอนาถานิริธีเนี่ยไปได้เสียแล้วก็คือเราจะต้องมีนิสทาแล้วก็รู้จีเนี่ยอย่างมั่นคงมากๆ Right? There are different stages in devotional service. It begins with faith, and then after faith, we associate with devotees. ก็มีแต่ละระดับในการปฏิบัติการโดยต้นเสียสละรับใช้ระดับแรกเนี่ยก็คือระดับแห่งความศรัทธาหลังจากที่เรามีความศรัทธาเนี่ยเราก็จะเริ่มมีการคบหาสมาคม Do you know what comes after association with devotees? ทราบไหมคะว่าอะไรมาหลังจากที่เราคบหาสมาคมกับสาวกแล้วคืออะไรคะอันดับต่อไป Do you know, Shaya? Yes คุณมหาราชพี่ตอบภาษาไทยได้ไหมอาจารย์นะ ได้ค่ะได้ เหมือนกับถ้าเราคบหาสมาคมกับสาวกแล้วเนี่ยเหมือนกับเราจะพัฒนาไปในเหมือนกับว่าการปฏิบัติของเราอ่ะจะพัฒนาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจพี่ไหม so she said that we will improve our devotional service No, but there are different specific ways in which we improve. We have different things which we do at different levels. First of all, we have faith, and then we associate with devotees. อันนี้เนี่ยมันจะเป็นระดับเลยนะคะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเป็นระดับมาอันดับแรกเนี่ยหลังจากที่เรามีความศรัทธาในวิธีนี้แล้วเนี่ยคือมันเริ่มต้นจากการศรัทธาก่อนหลังจากนั้นเราจะเริ่มมีการคบหาสมาคมกับสาวก And when we associate with the devotees, they will engage us in sadhana bhakti. We will start to follow the rules and regulations. และหลังจากที่เราได้คบหาสมาคมกับสาวกแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมีความรู้ในการปฏิบัติแล้วสาวกเนี่ยจะค่อยๆช่วยเราให้เราเนี่ยเริ่มทำสาธนาบักติหรือว่าเริ่มปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับอะไรที่เราควรทำไม่ควรทำ And when you start to follow, and these rules and regulations are things like reading the scriptures regularly and waking up early in the morning and chanting Hare Krishna and worshipping the deity and offering our food. แล้วกฎระเบียบนะที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงการอ่านหนังสือเป็นประจำการถวายอาหารการตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำการทำตัวให้เป็นแบบสาวกตรงนี้นะคะคือกิจกรรมที่เราจะทำการสวดมนต์เป็นประจำอะไรทั้งหมด And when you follow these principles, then after that, then you become qualified for initiation. หลังจากที่เราปฏิบัติตรงนี้อย่างดีแล้วเนี่ยนั่นมันหมายความว่าเราพร้อมที่จะเข้าวิธีอุปสมบท And then after initiation, then you start to remove the dirty things from the heart. และหลังจากที่เราเข้าวิธีอุปสมบทแล้วเนี่ยนั่นก็หมายถึงเราอยู่ในขั้นการที่เราเนี่ยจะนำชำระสิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ในใจของเราให้มันหมดไป Right? Have you still got dirty things in your heart?
ยังมีสิ่งสกปรกอยู่ในใจไหมคะคุณมารัต I still Guru Maharaj, but I am trying to reduce at Guru Maharaj. Yeah. Okay. So yeah, we have to reduce that. We have to get rid of the dirty things of the heart, and then we come to the stage where we're very steady in practice of Krishna consciousness. ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยพยายามขจัดความไม่ดีที่อยู่ในจิตใจของเราให้หมดสิ้นได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีความมั่นคงในกฤษณจิตสำนึก And then when you're very steady in Krishna consciousness, then you'll get more taste for devotional service. แล้วถ้าหลังจากที่เรามีความมั่นคงในกฤษณจิตสำนึกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือเราจะเริ่มมีรสชาติในการปฏิบัติการรับใช้ต่อองค์พระ And as you get more taste for Krishna consciousness, you'll have less taste for material life. และเมื่อเราเริ่มมีรสชาติในกฤษณจิตสำนึกมากขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่มีรสชาติในการสนองความสุขทางโลกวัตถุ And then you may come to devotional service at the stage of bhava or ecstasy. แล้วเราก็จะมาถึงระดับแห่งการระดับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ในระดับที่เรียกว่าบาฟหรือว่าแบบว่ามีความปลื้มปิติสุขมาก So at this stage of bhava, you'll be very careful to use every second for the service of Krishna. เมื่อเรามาถึงระดับบาฟแล้วเนี่ยคือเราจะมีความระมัดระวังในการใช้ทุกนาทีทุกเวลาเนี่ยไปในการรับใช้กฤษณะอย่างเดียว And you'll be very attached to chanting the holy name and to hearing about Krishna. แล้วก็จะมีความยึดติดมากกับการฟังเกี่ยวกับกฤษณะกับการสวดภาวนาพระนามของพระองค์ So I see you have some attachment. You like to hear. You come to the class. You attend the classes every time. กุลมาบอกว่าฉันเห็นได้นะว่าเธอเนี่ยมีความตั้งใจในการฟังมากเห็นเธอมาคลาสทุกอาทิตย์ทุกอัน Thank you, But Guru Maharaj. But sometimes people like you, they just ask questions and they never make advancement. แต่บางครั้งเนี่ยก็จะมีบางคนที่แบบว่าถามคำถามอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้เอาไปพัฒนา And after some time, then they just give up. They stop asking questions and they don't come to class anymore. แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะเลิกถามคำถามแล้วก็เริ่มที่จะไม่มาฟังคลาสด้วย Because they never got connected. They never got the connection to Krishna and to the spiritual teachers. เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ริ้นรสหรือว่าไม่ได้เชื่อมสัมพันธ์กับกฤษณะหรือว่ากับพระอาจารย์ทิพย์ So where are you? How many principles do you follow? เพราะฉะนั้น Guru Maharaj, เป็นยังไงบ้าง I follow 4 principles already, Guru Maharaj. All the time? Yes. And how many rounds do you chant? 16 round every day, 25 round on Ekadashi. Okay, very good. Thank you, Guru Maharaj. So you have to move forward. You have to go forward. You have to. Yes, Guru Maharaj. I What- am ready to move forward. Are Go you? forward. Yes, Guru Maharaj. So you have to take shelter of a spiritual master and get ready for initiation. Yes. I consult with Ajahn already. So I need to request Diksha from you, Guru Maharaj. Okay. So when are you going to do that? I discussed with Ajahn about this airfield at Pattaya temple have online Diksha, Guru Maharaj. Really? Yes. I discussed with Ajahn already and Antarang Popan Prabhu also.
Okay, very good. Thank you, Guru Maharaj. So that will help you to go forward. Thank you, Guru Maharaj, for your mercy. Hare Krishna. Hare Krishna. Are there any other questions there in the chat? Or Yeah, in Chinese, Guru Maharaj, I don't know, it's a question. No. Oh, Tulsi Gopinath, you have to translate questions. Hare Krishna, Gurudev, I can read. Okay, so Buddhi Rai Prabhu will read the questions and translate for us. 顶拜姑的莲花组感恩翻译，在家服务图拉西时，不小心叶子掉到了脚上，有时踩到了图拉西叶，这怎么办？我也向图拉西忏悔。A basis to gurus and thanks to the translators. When I worship the Tushi in my home, unconsciousness make the Tushi leaves fall down on my feet, and sometimes I even my feet touch the Tushi. So what to do about this? Oh, so you must be very careful to avoid this. Don't let the Tulsi fall on your feet. You have to put something around the plant so that when the leaves fall, they don't fall on the ground. You put some kind of cloth around to catch the leaves before they fall to the ground. คำถามนะคะถามว่าดิฉันเนี่ยก็บูชาตุลสีอยู่ที่บ้านแต่บางครั้งเนี่ยใบตุลสีจะร่วงหล่นจากต้นไม้จากต้นแล้วก็กลายเป็นว่าไปบางครั้งดิฉันเหยียบไปบ้างมาโดนเท้าบ้างตอนนี้ทำยังไงดีจะอาบัติหรือเปล่านะคะกุลมาตอบว่าเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะดูแลต้นดีๆแบบว่าทำในลักษณะที่ว่าเวลาใบไม้หล่นเนี่ยก็จะไม่ได้หล่นไปที่พื้นเลยทีเดียวอาจจะหล่นใส่ผ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ And if it does happen by chance, even though you're taking steps, then you should fall at the feet of Tulsi and pray for her to forgive you for your offense. แล้วถ้าเกิดว่าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆเนี่ยแบบเราไม่ได้ตั้งใจแล้วเราสุดท้ายเราไปเหยียบเนี่ยพอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ควรที่จะขอขมาจากพระแม่ตุลสีโดยการก้มลงกราบที่เท้าของพระแม่ตุลสีแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขออภัยกับอาบัติในครั้งนี้ด้วย So you must be careful. Try to put some arrangement to catch the leaves before they fall down. แต่เราต้องดูดีๆแล้วก็อย่าให้พยายามจับใบให้ได้อย่าให้มันร่วงหล่นไปกับพื้น And if the leaf does somehow fall, then you put the leaf on your head just for a second. You hold the leaf on your head for a second, and then you bow down to Tulsi and offer obeisances and pray to her to forgive you. ถ้าเกิดว่าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆสิ่งที่เราควรทำก็คือควรที่จะก้มลงกราบที่ต้นตุลสีแล้วก็ขออภัยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มขึ้นไปอย่าให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นอีก Okay, some other questions to Buddhi? No more question in the chat. Oh, only one question? Yes. All right. So no more questions tonight? All right. So Yes. we will stop here tonight. Okay. We thank Archana for her translation, and we thank Thank you. Tulsi Gopinath Maharaji for translation. And we thank the devotees and Subudhi Rai Prabhu also. We thank all the devotees for the nice service, hearing and chanting. So Srila Prabhupada ki jai. Yeah. And Guru Maharaj, maybe from next class there will be different Zoom account that I will share with you. Okay. So we will going to use the ABAC one because we don't have more than 100 people in this. So ABAC account will be okay for that. Okay. Yes. Okay, Subudhi Rai Prabhu, I will share with you the link and you can share that with other devotees. Thank you.
Okay, Srila Prabhupada ki jai. Jai Guru Maharaj ki जय Gaur गुरु महाराज की जय Gaur हरे Bhakti कृष्णा ki jai. Jai.